ตะโหมโรงหรือเพลงตะย่าปากคอกเป็นเพลงตะประเภท4ไม้เดินแล้วลงลาโดยไม้กลองที่ใช้ในเพลงตะโหมโรงเป็นไม้เดินและไม้ลาที่ขยายจากเพลงตะทั่วไปเป็นอัตรา3ชั้นและเพลงตะโหมโรงเป็นหนึ่งในชุดของโหมโรงเย็นเพื่อเชิญเทพพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาร่วมงานเพื่อเกิดความเป็นสิริมงคล